แล้วมันก็เป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นของการที่เราจากตอนแรกขายแค่เสื้อเชิ้ตอย่างเดียวเลยคามาคุระเชิ้ตก็ทำให้จุดเริ่มต้นของการเกิดเดคอรัมนั่นแหละผมว่าผมกับพิกาชิอิการาชิแล้วก็คามาคุระเชิ้ตเนี่ยเป็น3คีย์หลักที่ทำให้ผมได้เปิดเดคอรัมนะครับผมซึ่งเนี่ยมันมาจากแพชชั่นล้วนๆเลยถ้าจะบอกว่าร้านนี้มาจากตอนไหนเนี่ยก็มาตั้งแต่สมัยก่อนที่เราไม่ได้คิดทำธุรกิจด้วยซ้ำแต่ว่ามันเกิดมาจากความชอบจริงๆนะครับสวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับสู่ The Declaration Menswear Channel อีกครั้งนะครับผมเอพิโซดนี้นะครับผมอยากจะกลับมาต่อภาค2สำหรับเรื่องของ Style Journey ของผมนะครับผมจริงๆนี่ก็ผ่านมาเป็นปีแล้วเหมือนกันนะครับที่ได้ทำอะไรเงี้ยตอนนี้ก็จะเริ่มมีเวลาว่างมากขึ้นแล้วนะครับก็เลยคิดว่าจะมาเล่าเรื่องต่อให้ฟังแล้วกันถึงเรื่องของ Style Journey ของผมว่าเข้ามาสู่เรื่องของสไตล์ของ Bespoke อะไรต่างๆได้ยังไงนะครับผมก็ครั้งที่แล้วเนี่ยถ้าเท้าความกลับไปเนี่ยน่าจะไปจบอยู่ที่ว่าช่างสูตร Bespoke คนแรกของผมเนี่ยคือใครนะครับ Bespoke คนแรกของผมเนี่ยก็คือฮิกาชิโนริโยกินะครับผมหรือว่าก็คือซาโทริราฟาเนโรนั่นเองซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คงได้เล่าไปแล้วแหละว่าผมได้มีโอกาสไปตัดสูตร Double Breasted เลยครั้งแรกเพราะว่าผมเคยพยายามลองมาหลายที่แล้วมันไม่มีสูตรที่แบบได้อย่างใจนะครับผมก็เลยไปเห็นรูปเขามาแล้วก็เลยติดต่อเขาไปแล้วก็ได้ตัดออกมานะครับซึ่งก็เป็น Double Breasted ตัวแรกซึ่งปัจจุบันนี้มันก็เริ่มค่อนข้างคับแล้วล่ะแต่ผ้าที่ตัดมาน่าจะเป็นผ้า Drapers นะครับผมเป็นโมแฮร์ครับรู้สึกว่ามีความผูกพันกับผ้าโมแฮร์เยอะเหมือนกันแล้วก็หลังจากการที่ได้ไปเจอคนญี่ปุ่นเจอฮิกาชิปุ๊บก็เลยไปสร้างคอนเนคชั่นเครือข่ายต่างๆก็ได้ไปลองพวกของกางเกง Bespoke เหมือนกันก็เป็นกางเกง Bespoke ของชื่ออิการาชิโทรุนะครับซึ่งก็ได้มีโอกาสไปตัดตั้งแต่เป็นทั้ง Bespoke ตอนสมัยนั้นนี่อิการาชิเองก็รับแค่ Bespoke เฉยๆซึ่งอันนั้นเองก็เป็น experience แรกเลยที่ได้มีโอกาสไปตัดช่างกางเกง Bespoke นะครับผมมี pattern มี fitting เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยราคามันก็อยู่ที่มันตัวหนึ่งก็ 2-3 หมื่นกันตัวผมเองเนี่ยนั้นเองก็ผ่านมา10 กว่าปีกว่าแล้วครับผมนั้นเองแล้วก็ถ้าบอกตามตรงเลยก็คือก็อายุเรายังไม่ได้สูงมากเรื่องของตัว income เองจริงเนี่ยก็จะบอกทุกคนเลยว่าก็ไม่ได้สูงเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราก็เหมือนกับว่าบางทีก็อาศัยที่ว่าแบบฝากครึ่งนึงได้บ้างหรือจ่ายเต็มได้บ้างก็ตอนผมเองผมก็เด็กผมก็เก็บหอมรอมริบไปนะครับผมไม่ใช่ว่าอยู่ดีเนี่ยจะเห็นผมสั่งตัวอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าอยู่ดีก็มีเงินไปซื้อปั้งเนี่ยสุดท้ายจริงเนี่ยเราชอบอะไรก็ตามเนี่ยเราก็ค่อยๆเก็บสะสมไปแหละเพราะว่าเหมือนกับทุกคนที่มีความสนใจในสายต่างๆศิลปะต่างๆนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นเนี่ยสเต็ปแรกของการเข้าสู่วงการ Bespoke อย่างเต็มตัวเลยละกันครั้งที่แล้วเนี่ยเล่ามาแล้วตั้งแต่สมัยที่ไปลอง Made to Measure ต่างๆตัวนี้เองนี่ก็ทำให้รู้เลยว่าอ๋อซึ่งหุ่นของผมเองเนี่ยตัวของเราเองเนี่ยทำให้รู้สึกว่าการเราชอบเรื่องของการไปตัดเสื้อผ้าที่มันเป็น Bespoke มากเลยเพราะว่าหนึ่งก็คือว่ามันใส่แล้วมันสวยจริงๆตอนนั้นเองทำให้เราเริ่มหลุดจากความเป็นเรียกว่าติดกับยี่ห้อติดกับแบรนด์แล้วเราเริ่มรู้เลยว่าเสื้อผ้าเนี่ยคุณภาพที่ทำดีฟิตติ้งที่มันเหมาะสมกับเราเนี่ยมันทำให้เราดูดียังไงนะครับหลังจากนั้นเองเนี่ยก็ได้ไปลองตัดกับช่างอื่นๆด้วยเพราะว่าพอเริ่มจากช่างญี่ปุ่นปุ๊บเนี่ยเราก็ดูใน IG แล้วก็เขาเริ่มแนะนำกันไปก็ไปตัดกับช่างชื่อCC Cochinella นะครับหรือชื่อโจซังก็เป็นตัวที่2ของสูตรหัวแจ็คเก็ต Bespoke อะไรเงี้ยนะครับก็ตอนนั้นเองเนี่ยตัวหนึ่ง5-6 หมื่นเองซึ่งปัจจุบันนี้ผมคิดว่าราคาของชิโจซังเนี่ยราคาก็ไม่ได้ขึ้นอยู่เป็นสูตรสไตล์แบบฟลอเรนตินผสมกับเนเปิลอีกแล้วไม่มีดาร์แต่ว่าแบบใส่มาจริงๆผมว่าเป็นแจ็คเก็ตที่สวยเลยแล้วก็ทำให้ได้รู้เหมือนกันว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยราคาเนี่ยมันก็มีทั้งแพงและไม่แพงก็ตามคุณภาพงานแต่ว่าเสื้อที่มันทำออกมาแล้วแพทเทิร์นมันลงเราเนี่ยบางทีมันก็เป็นเรื่องทำให้ออกมาแล้วสวยงามได้แต่ก็ต้องยอมรับว่าคือราคาสูตรตัวเป็นแสนสูตรตัว 4-5 หมื่นเนี่ยในเรื่องของ finishing เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันอยู่แล้วล่ะพอโตขึ้นมาปุ๊บเรารู้เลยว่าแบบ finishing ที่เป็นแบบฝ่องมือเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มจะเป็นแฟกเตอร์ที่ลดน้อยลงแล้วเราเริ่มให้ความสนใจกับมันน้อยลงนะครับแล้วทีนี้เนี่ยคนต้องอยากจะรู้แล้วว่าแล้วหลังจากนี้เราไปไหนต่อนะครับตอนนั้นก็เริ่มศึกษามากขึ้นก็เริ่มลึกๆแล้วมันก็จะมาถึงช่วงนึงที่ว่าเราเริ่มอยากไปลองสูตรที่เป็นอิตาลีมากขึ้นเพราะตอนนั้นก็สมชายเขาก็เดบราโนเข้ามาแหละผมก็มองแล้วว่าแบบถ้าเราเล่นสายนี้ยังไงมันคงต้องลองดูให้รู้เหมือนกันว่าลิบราโนนี่เป็นยังไงนะผมคิดว่าอาจจะตอบคำถามเขาได้บ้างว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยได้มีโอกาสไปลองตัดสูตร Bespoke อีกตัวหนึ่งของลิบราโนนะครับผมตอนนั้นสมชายไปจัดอีเวนท์ที่ House on สาทรด้วยอะไรครับตอนนั้นก็ชอบเหมือนกันว่าแบบโอ้ตัว2-3 แสนเลยเหรอเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไปมาแล้วก็ตกใจแต่ว่าผมก็ได้ลองดูนะครับก็สุดท้ายจริงเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสูตรที่คืองาน finishing อะไรต่างๆเนี่ยคือผมเข้าใจว่าทำไมคนถึงชอบเยอะในเฉพาะคนเอเชียนะเพราะมันมีความ fitting ที่ผมว่าลิบราโนค่อนข้างเข้ารูป
พวกขาเขือกางเกงมันก็จะมีความเทเปอร์ค่อนข้างมากอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในประสบการณ์แล้วกันถึงสเต็ปแต่ละสเต็ปที่ว่าทุกท่านเนี่ยไล่มาจากสูตรตัว10,000 20,000มานะครับมาถึงเป็นสูตรเริ่มตัวเป็นแสนละมาเป็น 2-3 แสนทีนี้เนี่ยก็มันจะได้มาผมก็เริ่มเปิดร้านแล้วล่ะเนี่ยมันเป็นโอกาสที่เราได้เจอหลายๆคนตอนนั้นมามันก็ทำให้เราได้แบบติดต่อกับพี่กาชิมาอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยมาทำทอล์กโชว์ที่ร้านเราเอาไหมอะไรเงี้ยนะครับแล้วมันก็เป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นของการที่เราจากตอนแรกขายแค่เสื้อเชิ้ตอย่างเดียวเลยคามาคุระเชิ้ตก็ให้จุดเริ่มต้นของการเกิดเดคอรัมนั่นแหละผมว่าผมกับพิกาชิอิการาชิแล้วก็คามาคุระเชิ้ตเนี่ยเป็น3คีย์หลักที่ทำให้ผมได้เปิดเดคอรัมนะครับผมซึ่งเนี่ยมันมาจากแพชชั่นล้วนๆเลยถ้าจะบอกว่าร้านนี้มาจากตอนไหนเนี่ยก็มาตั้งแต่สมัยก่อนที่เราไม่ได้คิดทำธุรกิจด้วยซ้ำแต่ว่ามันเกิดมาจากความชอบจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้ค้นหาของที่ผมว่า reflect อะไรที่เป็นตัวร้านเรามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยในแง่ของการเตรียมหลายอย่างขั้นตอนหลายอย่างกว่าจะผลิตวัตถุดิบมาได้แต่ละชิ้นมันต้องมีการออกแบบเขาเรียกอะไรผสมผสานอินกรีเดียนต่างๆที่มันเป็น little detail มากๆเล็กๆน้อยๆต่างๆสำคัญเนี่ยมันก็ทำรวมมาให้อาหารหนึ่งจานเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ก็บีสโป๊กก็เหมือนกันข้อแตกต่างของบีสโป๊กเนี่ยถ้าทุกคนเข้าใจจริงเนี่ยสูตรราคาตัวเป็นแสนเนี่ยให้เข้าใจถึงช่างด้วยว่าจริงๆแล้วช่างบีสโป๊กเนี่ยสูตรตัวเป็นแสนจริงๆก็ไม่ได้ตังค์เยอะเหมือนกันเพราะว่ามันใช้เวลาทำหนึ่งทีเนี่ยมันก็เป็นเดือนได้เหมือนกันต้องยอมรับว่าลงแรงเยอะแล้วก็สุดท้ายจริงในความ willingness ของคนที่จะจ่ายสูตรราคาเป็นแสนเนี่ยมันไม่ได้ง่ายมันเป็นคนที่ชอบจริงเนี่ยครับผมต่อมาเรื่อยมาเนี่ยผมก็เริ่มมีโอกาสไปลองหลายๆช่างแล้วไปถึงช่างสูตรที่เป็นสูตรช่างสูตรลับอะไรเงี้ยที่ได้เคยทำเอพิโซดไปแล้วในตอนที่ไปอิตาลีช่างฟลอเรนซ์เนี่ยครับผมที่เราไปเจอเขานัดเขาได้ก็บินไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับตามสไตล์อย่างนั้นสรุปแล้วเนี่ยเจอร์นี่ของผมเนี่ยพอเริ่มเปิดร้านแล้วเนี่ยไอสไตล์ของเราเนี่ยมันก็เริ่มค่อนข้างจะแบบลึกมากขึ้นตอนที่2คือว่าได้ไป explore ช่างใหม่ๆมีโอกาสก็จะได้นำมาเข้ามาที่ร้านเพื่อให้คนหลายคนได้ลองด้วยแหละตอนนี้จริงๆส่วนตัวของผมที่ผมรู้สึกว่าดีใจที่ได้ไปเจอด้วยก็คือแบรนด์ที่ชื่อ Casa del Sotto กับ RCC นั่นเองนะครับจริง RCC เนี่ยมันก็เคยเป็นทีมนึงกับ Casa del Sotto มาก่อนแล้วก็สุดท้ายก็อาจจะมีการแยกไปทำคนละแบบกันซึ่งสุดท้ายพอผมได้มาเจอกับ RCC เนี่ยดาร์บินกับคิมเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าหลายๆคนช่วงหลังๆน่าจะเห็นผมใส่แต่ไอของเกาหลีคนนี้มากนะครับหนึ่งก็คือว่าน่าจะเป็นช่วงที่ผมน้ำหนักมันขึ้นเยอะด้วยแล้วอันนี้ทำล่าสุดมันก็เลยใส่เยอะแต่2ก็คือว่าเรื่องของงานต่างๆสไตล์ต่างๆด้วยมันค่อนข้างที่จะดูมีความเป็นวินเทจอยู่ในตัวเหมือนกันปกค่อนข้างใหญ่แล้วก็บางทีมันก็เป็น6 on 1ของสไตล์ผมเนี่ยหลายคนจะเห็นเลยว่าผมก็จะใส่พวก stripe แล้วเป็น double breasted ตลอดอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายจริงเนี่ยผมเคยนึกว่าผมจะกลับมาชอบซิงเกิลเลยนะโดยตัวบุคคลในสมัยก่อนเนี่ยชอบเลยเยอะๆก่อนพวกพี่ลาเพลมีช่วงหนึ่งก็จะตัดซิงเกิลเยอะจนมาถึงจุดปัจจุบันเนี่ยก็รู้สึกว่าสุดท้ายเองก็จะเป็นคนชอบ double breasted คนก็จะเห็นผมใส่ double breasted บ่อยมากก็จะดูเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ผมว่าความสำคัญของสไตล์จริงคือเรื่องของที่ว่าคุณเริ่มยอมรับตัวของตัวเองได้เริ่มที่จะเข้าใจของตัวเองแล้วก็เริ่มที่ไม่สนละผมเริ่มรู้ทางผมแล้วผมชอบอย่างเงี้ยผมก็จะตัดอย่างนี้แหละในสไตล์อย่างเงี้ยนะครับผมส่วน RCC เนี่ยก็รู้สึกว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันแบบตอนนี้ก็ถือเป็นช่างอันดับหนึ่งในใจผมแล้วกันนะฮะผมชอบมากในเรื่องของฟิตติ้งด้วยความสามารถที่เขามีโดยเฉพาะช่างคิมเนี่ยซึ่งแล้วก็ยิ่งดีใจด้วยที่หลังๆเนี่ยRCC เองเนี่ยก็ไปประสบความสำเร็จกับในแง่ของที่ว่ามีโอกาสได้ไปตัดให้กับบล็อกเกอร์อย่าง Permanent Style อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีรีวิวเนี่ยอาจจะใส่ลิงก์เข้าไปให้ทุกคนดูด้วยว่าก็ดูเหมือนจะรีวิวได้ค่อนข้างดีตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นเรียกได้ว่าปัจจุบันนี้ตั้งแต่ตอนนั้นมาจนปัจจุบันเนี่ยสัมภาษณ์สุดท้ายผ่านมาปีนึงเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมเนี่ยต้องยอมรับว่าเรื่องของมุมมองความเข้าใจในเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยผมคิดว่าในช่วงตั้งแต่โควิดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยหลายคนถ้าเกิดตาม Instagram ของผมอยู่เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปตลอดเหมือนกันตอนนี้ก็ยิ่งมีแคชชวลมากขึ้นเยอะด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับจริงว่าข้อหนึ่งก็คือว่าผมก็มีแบรนด์มีอะไรต่างๆที่เราเริ่มมีการทำขับ luminary ซึ่งมันมีอะไรที่มันสนุกมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็2ผมคิดว่าตัวผมเองก็โตขึ้นมามากขึ้นด้วยในมุมหนึ่งนะครับครับผมว่าผมเล่าถึงจุดเรียกว่าอะไรของความเป็นคลาสสิกของผมแล้วกันณจุดนั้นเนี่ยผมคิดว่ามาถึงปัจจุบันเนี่ยก็จบใน chapter นั้นแหละแต่คือว่ามันจะมีอีก chapter นึงที่พอหลังที่ผมได้มาเปิด Club Luminaries เนี่ยมันก็มีอีกจุดนึงที่ผมคิดว่าผมหลายๆคนได้เห็นแล้วล่ะว่าวิวัฒนาการของผมเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปในแง่ของเรื่องของมีเสื้อผ้าแคชชวลมากขึ้นด้วยทีนี้ก็อยากจะเล่าเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะครับซึ่งเราคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการเปิด Club Luminaries เนี่ยมันเป็นการดึงวัยเด็กในสมัยก่อนของเราเนี่ย
กลับขึ้นมามากกว่าอะไรเงี้ยนะครับเพราะสมัยก่อนผมยอมรับเราก็แต่งตัวเป็นเด็กวัยรุ่นแต่ผมอาจจะไม่สตรีทมากแต่ผมเป็นสไตล์เป็นสไตล์อวองการ์ดมากกว่าผมชอบพวกกอมเดกาซองแบรนด์ภายใต้กลุ่มอิเซมิยาเกะนะครับผมอะไรเงี้ยแต่พอมาตอนเนี้ยแน่นอนว่าเราก็อยากมีความเป็นสนุกของเราบ้างละความแคชชวลของเราแต่ว่าแน่นอนเสื้อผ้าเองมันก็เป็นสายแบบว่าแคชชวลที่มีความมาชัวร์มากขึ้นดีกว่าซึ่งหลายคนก็จะเห็นผมว่าแบบผมสุดท้ายเนี่ยผมก็เริ่มใส่พวกสไตล์บอดี้มากขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าตัวบอดี้เองเนี่ยจริงๆมันคือเสื้อผ้าวินเทจที่ซ้ำหลายตัวเนี่ยจริงๆเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเรปลิก้ามาเลยก็ได้ผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่ผมภูมิใจเหมือนกันที่เราก็ทำเข้ามา 2-3 ปีละอย่างเงี้ยครับตอนนั้นเขาเองก็ยังไม่ได้ดังมากจนปัจจุบันเนี่ยคือว่าในวงการถ้าเป็นแบบแฟชั่นชั้นสูงเนี่ยบอดี้เองก็เป็นตัวที่ถูก recognize เหมือนกันมันก็ด้วยความที่เราขายด้วยความที่เราชอบเสื้อผ้าด้วยแล้วเราก็สามารถซื้อได้โดยในราคาที่โอเคอะไรเงี้ยนะครับผมก็ใส่บ่อยมากขึ้นอยู่แล้วแล้วก็คิดว่าส่วนตัวเองหลังๆเนี่ยก็จะเริ่มมี accessory มากขึ้นเริ่มใส่พวกแว่นกันแดดแว่นอะไรต่างๆมากขึ้นก็จะเริ่มมี spectacle มากขึ้นก็เป็นจุดอีกละที่ทำไมก็เอาเกิร์ลพาเข้ามาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกิร์ลพาเนี่ยเขาเป็นแบรนด์ภายใต้ของกลุ่มของคนที่ชื่อว่ามาซานะครับที่ร้าน Speak Easy ซึ่งเป็นคนทำพวกvintage frame ที่ญี่ปุ่นที่ดังมากเหมือนกันถามว่าโตมากขึ้นไหมก็เป็น attitude ที่ยอมรับมากขึ้นดีกว่าเพราะว่าถ้าสมัยก่อนเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าพอเราคลาสสิกมากๆมันก็จะมีการไป judge ได้ว่าเสื้อผ้าที่เป็น ready to wear หรือเป็นอะไรมันไม่ได้ฟิตทุกคนถ้าจะให้สรุปจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการแต่งตัวในณปัจจุบันเลยนะ attitude เนี่ยผมเปิดรับมากขึ้นในแง่ของที่ว่าการแต่งตัวในการผสมผสานอะไรเงี้ยแต่ตัวผมเองก็ยังมีความเป็นคอผมก็คือคลาสสิกอยู่2ในเรื่องของความ strict ของ fitting เนี่ยผมยังชอบเสื้อผ้า bespoke อยู่ในเรื่องของการทำมือซึ่งมันทำให้การสวมใส่เนี่ยรูปทรงเนี่ยมันค่อนข้างดีอยู่แต่ที่เปลี่ยนไปที่แตกต่างไปคือว่าผมไม่ได้สนใจเลยว่ามันจะเป็นต้องฟิตในแง่ของไอ้ตรงนี้มีรอยหยิกรอยยับมากอะไรเงี้ยผมจะเป็นคนที่ง่ายมากว่าถ้าคุณช่างมาทำมีไปเนี่ยผมก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันใส่ได้ตราบใดที่รูปซิลูเอตของมันเนี่ยมันเป็นทรงที่ผมชอบอยู่เนี่ยผมว่าส่วนตัวนี้คือแน่นอนว่าจริงมันสะท้อนอะไรที่เป็นตัวผมมันเป็นตัวบอลมากนะเพราะว่ามันคือออกมาจากประสบการณ์ของผมล้วนๆก็คือในแง่ของที่ว่าอย่างพวกหนังเก่าๆเนี่ยผมก็จะมีหนังที่ผมก็เป็นคนชอบดูหนังคลาสสิกบ้างเหมือนกันปัจจุบันเนี่ยพวกแบบThe Great Beauty เนี่ยผมก็ชอบมากเหมือนกันอะไรหลายอย่างซึ่งผมคิดว่าตัวนี้เองมันเป็นอินสไปร์ให้เรามองถึงเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของการทำมูดของ Instagram ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วย attitude ที่มันสนุกมากขึ้นผมพยายามจะบอกทีมให้ว่าแบบเราอยาก represent อะไรที่มันไม่ใช่เป็น strictly เสื้อผ้าแล้วก็มีความคลาสสิกมีอะไรแบบ AIR ก็สูตรอะไรเงี้ยผมคิดว่าตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีความหลากหลายในตัวอยู่แล้วผมคิดว่าผู้ชายที่ในแบบของ Decorum หรือว่าผู้ชายที่ติดตามเรามาเนี่ยก็คงชอบอะไรที่มีลักษณะคล้ายๆกันซึ่งในปีนี้แน่นอนว่าเราจะมีการขยายสาขาเพิ่มไปในห้าง M Quartier แล้วก็ในเดือนหน้าเนี่ยจะเปิดตัวที่ร้านเกสรพลาซ่านะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแฟลกชิพของ Decorum เลยแหละมันจะเป็นที่ที่สำหรับเวลคัมทุกคนชอบอะไรเหมือนกันมากกว่าดีกว่าให้มาที่ร้านมา enjoy ได้จะมี space ให้นั่งชม city view ได้อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ผมเป็น space ที่เรียกได้ว่าเป็น retail space ที่เกิดไม่เป็น retail space แล้วอันนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อพื้นที่ขายน้อยมากใครที่เป็นลูกค้าของ Decorum แล้วที่แวะเข้ามาร้านของเราที่อารีที่ไกลๆเนี่ยสามารถมีที่ฟีลได้เหมือนบ้านเหมือนกันแต่ไปอยู่ในเมืองแล้วก็สามารถมา enjoy drink หรือว่ากิจกรรมต่างๆที่มันจะเป็นเรื่องของมี art gallery ต่างๆที่เราอยากจะทำมีการจัดงานต่างๆจะเป็นร้านรีเทลที่เราลงทุนเยอะแต่ว่าเน้นการขายน้อยมากหรือผมเทียบกับร้านอื่นแล้วหรือที่อื่นแล้วแน่นอนซึ่งการขยายครั้งนี้มันเป็นเรียกอะไรว่าเป็น movement ที่สำคัญสำหรับเราเหมือนกันแต่ว่าในคอจริงๆแล้วคือมันต้องไม่ทิ้งของความเป็น Decorum คือเรื่องของ community และเรื่องของ mood ที่ไม่ได้ต้องการเพียงแค่ผมมาอยู่แล้วแค่ขายเฉยๆมากกว่าผมว่าในตัวของร้าน Decorum เองผมว่ามันโตมาพร้อมกับ attitude ของผมแล้วก็ของบอลเลยนะก็คือว่ามันเปิดกว้างมากขึ้นเยอะเลยจะเห็นได้ชัดว่าเราเริ่มมี movement ที่เราพร้อมเราสนุกไปกับหลายๆโปรเจกต์ของเราแล้วซึ่งก็สะท้อนกับ attitude ของพวกเราด้วยว่าสุดท้ายแบรนด์แคชชวลต่างๆเสื้อผ้าแคชชวลต่างๆที่เราใส่มามันก็ไปโผล่ในร้านที่เรานำเสนอขายขึ้นมาแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องของการแบบว่ามีกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับคนเมืองซึ่งโอเคเราอาจจะมีขายอย่างเช่นเสื้อผ้ากอล์ฟเนี่ยจริงๆแล้วผมเห็นได้ชัดแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเมืองเนี่ยต่างๆเนี่ยเขาก็เริ่มหันมาตีกอล์ฟเริ่มมาเล่นกิจกรรมอะไรต่างๆมากมายซึ่งผมคิดว่าตัวซิตี้ช็อปเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่แค่กอล์ฟอยู่แล้วมันจะเป็นอะไรที่สะท้อนกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นกับที่อยู่ในเมโทรโพลิแทนต่างๆผมคิดว่ามันอยากเป็นอะไรมากกว่านั้นนะครับผมก็คิดว่าอยากให้ทุกคนคอยติดตามแล้วกันเพราะว่าผมสนุกกับมันนะครับผมแล้วก็ทุกปีเองก็คงจะมีคอนเซปต์อะไรสนุกอีกละแต่ต่อไปเนี่ยมันจะเริ่มเป็นเสื้อผ้าน้อยลงแล้วก็เริ่มเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์ทุกคนมากขึ้นนะครับผมเอพิโซดต่อไปในเรื่องของมุมมองของผมกับสไตล์และการแปลงของผมเนี่ยชวนติดตามกัน
ในปีหน้านะครับผมยังไงก็ตามปีนี้เนี่ยขออนุญาตฝากไว้ด้วยละกันฝากร้าน The Crumb ที่เกสรนะครับผมร้านที่เป็นตัวตนของ The Crumb แล้วก็ตัวตนของผมว่าลูกค้าของพวกเราทุกคนนี่แหละตั้งตารอที่จะต้อนรับทุกคนนะครับผมยังไงก็ตามเดี๋ยวเจอกันนะครับผมคลิปหน้าปีหน้านะครับผมดูซิว่ามีโปรเจกต์อะไรแล้วก็สไตล์ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นฮิปฮอปหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับขอบพระคุณครับผมครับผมสวัสดีครับโยโย่